สวัสดีค่ะวันนี้นะคะครูอุ้มมีท่าฮิตเวิร์กเอาท์มาฝากนะคะเพื่อให้เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปค่ะกับโปรแกรมฮิตเวิร์กเอาท์นะคะลูกศิษย์ครูอุ้มอย่าลืมส่งกันบ้านด้วยนะคะไปแล้วนะบ๊ายบายสุขสันต์วันลอยกระทงค่ะ